วันนี้หมอมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะผู้ป่วยที่หมอเจอค่ะผู้ป่วยหยุดยาแค่ตัวเดียวนะคะถึงกับต้องนอนแอดมิทที่ ICU เลยค่ะเรียนดูเรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะวันนี้ค่ะหมอมีเรื่องราวที่น่าสนใจสำหรับผู้ป่วยรายหนึ่งนะคะว่าบางทีนะคะความรู้แค่นิดเดียวความเข้าใจผิดแค่นิดเดียวทำให้ต้องแอดมิท ICU เลยนะคะสำหรับผู้ป่วยรายนี้ค่ะเป็นผู้ป่วยผู้หญิงนะคะอายุ50ปีค่ะก็ดูทั่วไปนะคะก็ดูแข็งแรงสบายดีนะคะเป็นผู้ป่วยเบาหวานค่ะก็มีทั้งเบาหวานนะคะมีความดันมีไขมันก็เป็นผู้ป่วยทั่วๆไปนะคะที่ดูก็มีผู้ป่วยจำนวนนี้อยู่ทั่วๆไปใช่ไหมคะทีนี้วันที่หมอรับปรึกษาค่ะผู้ป่วยเนี่ยคือแข็งแรงสบายดีนะคะดูเหมือนปกติเลยมาหาหมอเป็นผู้ป่วยนอกทั่วไปนะคะตอนแรกก็ไปหาคุณหมอโรคติดเชื้อก่อนนะคะเพราะว่าผู้ป่วยมีแผลที่เท้านะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าแผลนั้นนะคะมีความรุนแรงที่มากพอสมควรนะคะจำเป็นจะต้องอยู่ทำแผลที่โรงพยาบาลอยู่ฉีดยาฆ่าเชื้อที่โรงพยาบาลนะคะอันนี้ดูตอนแรกก็ยังเหมือนเคสทั่วไปนะคะก็เหมือนเป็นคนไข้เบาหวานคนหนึ่งนะคะอายุก็ไม่มากนะคะแค่50ปีมานอนทำแผลมานอนฉีดยาที่โรงพยาบาลนะคะเวลาแอดมิทที่โรงพยาบาลค่ะหมอก็จำเป็นจะต้องเช็คเลือดเบื้องต้นนะคะดูว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าค่ะปรากฏว่าหมอก็ได้รับปรึกษามานะคะเนื่องจากว่าคุณหมอโรคติดเชื้อค่ะเจาะเลือดแล้วปรากฏว่าคนไข้มีภาวะเลือดเป็นกรดอย่างรุนแรงนะคะถ้าเกิดใครฟังวิดีโอหมอนะคะก็จะเจอภาวะนี้อยู่เรื่อยๆนะคะแต่ว่าในภาวะเลือดเป็นกรดในผู้ป่วยแต่ละท่านค่ะก็จะมีความแตกต่างกันออกไปในรายละเอียดนะคะสำหรับผู้ป่วยท่านนี้ค่ะที่จริงก็คือเป็นผู้ป่วยเบาหวานนะคะที่มีเจาะน้ำตาลนะคะปรากฏน้ำตาลขึ้น300กว่านะคะก็เลยไปถามรายละเอียดค่ะสรุปว่าเมื่อประมาณ1เดือนที่แล้วนะคะไปตรวจสุขภาพไปตรวจติดตามผลเลือดนะคะที่คุณหมอปกตินะคะก็คือคุณหมอบอกว่าผลเลือดดีแล้วนะคะก็เลยน้ำตาลสะสมดีแล้วนะคะค่าการทำงานของไตก็ปกติด้วยค่ะก็ดูเหมือนดูแลตัวเองได้ดีแล้วนะคะแต่ว่าณตอนนั้นค่ะคนไข้ฉีดยาอยู่ก็คือฉีดอินซูลินอยู่นะคะเป็นคนไข้เบาหวานที่ฉีดยาอินซูลินแล้วก็สามารถควบคุมระดับน้ำตาลได้อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติแล้วค่ะคุณหมอก็แนะนำฉีดยาขนาดเท่าเดิมต่อนะคะแล้วก็สั่งยาเดิมต่อแล้วก็ให้ผู้ป่วยกลับบ้านไปค่ะพอกลับบ้านไปก็ฟังที่คุณหมอเล่าใช่ไหมคะว่าน้ำตาลดีแล้วก็เลยเราจะฉีดยาทำไมนะคะก็เลยงั้นขอลองหยุดยาดูแล้วกันนะคะก็หยุดยาฉีดอินซูลินค่ะลองใช้การคุมอาหารดูแล้วกันนะคะก็เลยหยุดยาทันทีนะคะแล้วก็ใช้คุมอาหารค่ะก็ไม่เกิดเรื่องอะไรนะคะก็ดูเฉยๆไม่มีอะไรนะคะผู้ป่วยในลักษณะเช่นนี้นะคะณตอนที่คุณหมอดูอะค่ะไม่ว่าจะเป็นหมอโรคติดเชื้อนี่ก็เป็นคุณหมออายุรกรรมนะคะแล้วก็หมอไตก็เป็นหมออายุรกรรมนะคะอย่างที่หมอบอกค่ะผู้ป่วยอันนี้คือภาวะฉุกเฉินแล้วนะคะตอนแรกเราให้ผู้ป่วยแอดมิดด้วยข้อบ่งชี้ของการทำแผลค่ะให้ไปห้องพิเศษเข้าไปห้องทั่วไปนะคะแต่พอเจาะเลือดมาเจอค่าเลือดเป็นกรดที่รุนแรงโดนย้ายนะคะจากห้องพิเศษห้องทั่วไปเนี่ยค่ะกลายมาเป็นอยู่ ICU นะคะแล้วก็การรักษาจัดเต็มเลยค่ะมีหลายอย่างนะคะจะต้องมีการให้น้ำเกลือนะคะปริมาณค่อนข้างจะมากนะคะจะต้องหาสาเหตุของการที่มีเลือดเป็นกรดนะคะต้องมีการเจาะเลือดนะคะนอกจากนี้ค่ะอันนี้เป็นภาวะฉุกเฉินอันนึงที่ผู้ป่วยหลายๆท่านนะคะผู้ป่วยเบาหวานจะไม่ทราบนะคะว่าการที่ทานยาเบื่อฉีดยาเบื่อเนี่ยค่ะถ้าเกิดท่านทำไปนะคะบางทีก็จะแบบไม่เห็นจะมีอะไรเลยบางที 2-3 เดือนคุณหมอนัดทีก็ดูกิจกรรมเป็นเหมือนทั่วไปนะคะพอขาดไปแค่ตัวเดียวเนี่ยค่ะจะเกิดเรื่องนะคะผู้ป่วยรายนี้ค่ะโดนเจาะน้ำตาลนะคะทุก1ชั่วโมงนะคะจากน้ำตาลสูงเนี่ยค่ะหมอจะต้องปรับยานะคะทุก1ชั่วโมงเลยพอ1ชั่วโมงคุณพยาบาลเจาะน้ำตาลมาก็จะฮัลโหลคุณหมอน้ำตาลเท่านี้นะคะหมอก็จะปรับน้ำเกลือขึ้นปรับน้ำเกลือลงมีการให้อินซูลินเพิ่มให้อินซูลินลดโดนอย่างนี้ค่ะทุก1ชั่วโมงทุก1ชั่วโมงเป็น10ชั่วโมงเลยนะคะแล้วก็เจาะน้ำตาลปลายนิ้วนะคะทุก1ชั่วโมงจะโดนเจาะที่แขนอีกทุก4ชั่วโมงอย่างนี้เป็นต้นนะคะรวมทั้งถ้าเกิดว่าท่านมีเลือดเป็นกรดอย่างรุนแรงแล้วหมอรักษาสักระยะหนึ่งค่ะปรากฏว่าถ้าเกิดมีผลแทรกซ้อนอย่างอื่นเช่นการติดเชื้อรุนแรงมากๆนะคะในผู้ป่วยรายนี้ค่ะอาจจะหนักถึงจำเป็นจะต้องได้รับการฟอกเลือดไตนะคะ
แต่ว่าโชคดีนะคะในสำหรับผู้ป่วยรายนี้ค่ะก็ได้รับการรักษานะคะได้ยาแต่ว่าโดนเจาะเลือดบ่อยมากนะคะก็เจ็บบ่อยนะคะสุดท้ายก็หายนะคะแล้วก็สามารถที่จะกลับบ้านได้นะคะรายนี้ไม่โดนฟอกเลือดตายนะคะแต่ว่ากว่าจะกลับบ้านได้นะคะแทนที่จะมารักษาแผลนะคะฉีดยาฆ่าเชื้อแค่วันละครั้ง2 ครั้งนะคะกลายเป็นโดนเจาะเลือดทุก1 ชั่วโมงนะคะที่หมอจะเล่าให้ฟังก็คือว่ามีผู้ป่วยในลักษณะนี้ค่อนข้างจะเยอะนะคะด้วยความเข้าใจผิดในหลายๆอย่างแตกต่างกันออกไปนะคะแต่ว่าสิ่งที่หมอเจอก็คือนิดเดียวนะคะทำให้พลิกเลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามาช้ากว่านี้หมอก็คงตอบให้ไม่ได้นะคะว่าช้ากว่านี้อีก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงหรือเป็นวันจากภาวะค่าเลือดเป็นกรดที่หมอเจอนะตอนนั้นนะคะถือว่ามีความรุนแรงแล้วนะคะถ้าเกิดมาช้ามีสิทธิ์ที่ท่านจะแย่ได้นะคะในตอนที่เจอค่ะไม่มีอะไรนะคะแต่อีกไม่นานนะคะในค่า pH ค่าเลือดเป็นกรดที่แตกต่างกันแค่เพียงนิดเดียวบางทีพยากรณ์โรคหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นนี่แตกต่างกันมากๆเลยนะคะดังนั้นหมอก็ยังแนะนำเช่นเดิมนะคะถ้าเกิดท่านสงสัยท่านจะหยุดยาเองท่านจะปรับยาหรือมีข้อสงสัยในกรณีใดค่ะไม่ควรคิดเองนะคะปรึกษาคุณหมอที่ดูแลท่านเลยค่ะว่าทำแบบนี้ได้ไหมนะคะเพราะว่าบางทีหมอตรวจคนไข้นะคะหมอจะไม่สามารถรู้ได้นะคะว่าแนะนำอย่างนี้แต่ในใจของคนไข้เอาละเดี๋ยวกลับไปจะลองหยุดยาเองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีหมอจะไม่ได้รับทราบความคิดในใจของท่านนะคะว่าท่านกำลังคิดแบบนี้อยู่หรือเปล่าซึ่งบางทีความคิดของท่านและการปฏิบัติตัวบางอย่างเนี่ยนิดเดียวแต่อันตรายมากๆอย่างที่หมอได้เล่าให้ฟังนะคะและสำหรับท่านใดที่ต้องการทราบความรู้เพิ่มเติมนะคะสามารถดูเพิ่มเติมใน playlist ได้นะคะหมอจะทำความรู้แยกหมวดหมู่ไว้สำหรับผู้ป่วยแต่ละท่านไว้แล้วนะคะรวมทั้งบุคคลทั่วไปที่ไม่ได้เป็นโรคไตก็สามารถดูความรู้เพิ่มเติมได้เพื่อการดูแลตัวเองนะคะและสำหรับวันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะมีวิดีโอใหม่จะได้แจ้งเตือนค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ